ค่ะพายุค่ะ Winter Storm Warning นะคะ Snow นะคะตอนนี้ก็ดูความหนามันจะเขาเรียกว่า Drift นะคะตรงนี้ค่ะเห็นไหมความหนาของมันก็จะเยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะกำลัง Heavy Snow มากเลยค่ะลงมาแล้วค่ะแล้วตอนนี้ต้องออกไปไหนคะต้องออกไปซื้อกับข้าวค่ะพี่บอกสามีไม่ต้องออกแกก็บอกให้ออกค่ะค่ะหนาวมากเลยค่ะแต่งตัวแบบว่าโอ้โหหนาวสุดๆค่ะนี่ค่ะมองไม่เห็นข้างหลังแล้วค่ะแค่ค่าเขาตัวสามีจะสตาร์ทรถแล้วค่ะเห็นไหมดูนะชีรีบชีก็ไม่ได้กินข้าวค่ะแค่ค่ะบ๊ายบายหนาวมากเดี๋ยวเรามาเล่นสโนว์กันนะขับรถออกมาจากบ้านนะคะก็ค่ะถ้าไม่มี 4 wheel drive ก็ไม่ต้องออกมานะคะอันนี้คือพอดีว่ารถเป็น 4 wheel drive นะคะก็เลยขับออกมาได้ค่ะค่ะนี่ค่ะกำลังกระหน่ำค่ะมันไม่ถึงขั้นบริษัทนะคะบริษัทจะคือมองไม่เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้จะเป็นแบบว่าอากาศน่ากลัวค่ะจะเป็นแบบวินชิลเป็นแบบว่าติดลบ20ฟาเรนไฮต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหน่ากลัวค่ะตอนนี้สามีขับรถค่ะสีดำขับน่ากลัวมากเลยค่ะตรงนี้มันเป็นแค่2เลนนะคะแต่คือแกจะไปอยู่อีกเลนแล้วเห็นไหมเห็นความแตกต่างระหว่างสีขาวตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็สีดำไปอยู่อีกเลนแล้วไหมเบรกแล้วค่ะอาจจะมีรถสวนไม่ทราบว่าชีรีบหรืออะไรกันนักกันหนาค่ะแบบว่าเห็นไหมมีรถสวนมาตรงนั้นนะคะเห็นไฟไหมคะแต่นี่ก็ไม่เข้าใจว่าชีอะไรยังไงชีบงหรือว่าอะไรยังไงค่ะว่าต้องการ grocery ด้วยจริงๆหรอก็ไม่นะแต่สามีชีเป็นมาชาค่ะความดันทุรังสูงโอเคค่ะบ๊ายบายหนาวมากเลยค่ะตอนนี้หิมะแบบว่าโอ้ my gosh กระหน่ำลงมาแบบว่าเดี๋ยวให้ดูค่ะเฟรกใหญ่มากค่ะตอนนี้ก็มาถึง grocery แล้วค่ะค่ะโอเคนะคะความดันทุรังสูงค่ะบ๊ายบายพึ่งพี่ปุ๊กน้องเจมี่ทุกคนก็มาอยู่ร้านเวียดนามของเอสค่ะอีเตอร์เอสหลังจากไป grocery เสร็จแกบอกว่าแกก็ดันทุรังมากินร้านเวียดนามค่ะ